ปลาเลยนู่นตอดนะปลาตอดมีแรงก็ไปกันเถอะลูกไม่ทันแล้วให้รองเท้าเปียกแล้วจะลื่นอันนี้มันมีขึ้นไปอีกใช่ไหมครับไกลไหมฮะไปได้ถึงกันไปอยู่ไปไปสั่นเลยนี่150 เมตรตกชั้นที่4